เอาสิลูกค้าบ่นว่ารถกินน้ำมันก็ใส่เครื่องดีเซลไปดิแล้วลูกค้าก็บ่นด้วยครับว่าไม่มี7ที่นั่งอ่ะแล้วก็เติมเบาะแถว3ไปให้ด้วยแถมบางคนเนี่ยยังไม่ชอบ CVT ด้วยนะครับและลูกค้าบางคนเนี่ยบอกว่าขับ4ยังวิ่งแค่ล้อหน้าเลยนะครับงั้นก็แก้ระบบให้เขาไปหน่อยมันก็เลยออกมาเป็น CR-V คันนี้ครับผมก็ได้สรุปข้อดีและข้อเสียของ CR-V ในรุ่นนี้มาให้แล้วนะครับถ้าใครสนใจสามารถกดพอสแล้วอ่านได้เลยส่วนเรื่องราคาผมว่า CR-V ก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับถ้าคุณไม่รวมพวกรถฐานภาษีพิเศษนำเข้าจากจีนและเมื่อพูดถึงเรื่องราคาถ้าคุณอยากขอโปรโมชั่นรถใหม่หรือว่าซื้อรถดีลเลอร์โปรแรงพร้อมขายเนี่ยให้เข้ามาที่ www.carnet.co.th หรือคลิกลิงก์ด้านขวาบนก็ได้มองเผินๆเนี่ยเหมือนรถจะเพอร์เฟกต์นะครับเครื่องแรงเพราะมันเป็นเครื่องเทอร์โบดีเซลเกียร์ก็น่าจะเนียนด้วยเพราะเราได้เป็นเกียร์9สปีดจาก ZF เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ไม่เท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าเขาผลิตให้จำพวกแบรนด์ที่เฉยๆอย่างเช่นAston Martin Audi Bentley Jaguar BMW Land Rover Maserati และ Rolls-Royce อัตราประโยชน์น่ะเหรอแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่ารถคันนี้สามารถพับเบาะตั้งแต่เบาะแถว2ได้มันน่าจะขับดีด้วยครับเพราะว่ามีทั้งระบบขับ4และช่วงล่างอิสระ4ล้อสำหรับวันนี้ขอบคุณครับแต่ยังไม่ปิดคลิปนะครับยังไม่จบบนกระดาษเนี่ยน่าจะเพอร์เฟกต์เลยครับแต่คุณมั่นใจแล้วจริงๆหรอหน้าตาสำหรับ Honda เจนนี้เนี่ยมันก็โอเคแหละครับแถมยังมีพลาสติกรอบคันที่สามารถลุยน้ำลุยฝุ่นได้นิดหน่อยก็ใกล้เปลี่ยนโฉมแบบนับวันกันได้แล้วนะครับสำหรับ CR-V คันนี้ก็ด้านหน้าในบางมุมเขาก็ดูอวบๆบึกๆดีนะครับไฟหน้า LED และ Daytime Running Light มาเป็นมาตรฐานในทุกรุ่นแต่ตัวที่เปิดปิดและปรับสูงต่ำออโต้จะมาเฉพาะในรุ่นขับ4เท่านั้นนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้ในทุกรุ่นแต่ตัวท็อปจะได้เป็น LED ด้านข้างประตูใหญ่เข้าออกสะดวกครับตัวขับ4ได้ Max 18ตัวขับ2ได้17และไฟท้าย LED มาตรฐานในทุกรุ่นและถ้าคุณเป็นคนขี้กังวลหรือคนขี้ลืมเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่า Honda มีฟีเจอร์นี้ฮะ Walk Away Auto Lock ถ้าเกิดคุณมีกุญแจอยู่ในกระเป๋าและเริ่มเดินออกห่างจากตัวรถเนี่ยรถมันจะล็อกให้เลยเป็นการจำลองเหตุการณ์จริงเท่านั้นฟังก์ชันรถอัตโนมัติจะถูกตั้งค่าอยู่ที่ออฟตามการตั้งค่าเริ่มต้นจากโรงงานหากต้องการเปิดใช้งานโปรดศึกษารายละเอียดและข้อกำหนดในคู่มือใช้รถไม้เหล็กหนังวัสดุดีเยี่ยมผมจะไม่แซวการตลาดเลยที่เรียกว่าวัสดุพรีเมียมเพราะว่า CR-V คันนี้ดีจริงๆครับจอดิจิตอลตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเริ่มดูเก่าแล้วแต่ผมว่าสวยและชวนใช้มากกว่าจอเข็มอนาล็อกแน่นอนภายในของ CR-V ก็ถือว่าอัตประโยชน์มากๆเพราะพื้นที่เก็บของคันนี้เนี่ยเยอะจริงๆครับนี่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 และในช่องพักแขนสามารถขยายได้อีกใหญ่ขนาดที่จะเอาหม้อหุงข้าวมาหุงข้าวในรถได้เลยครับแล้วการเข้าถึงพอร์ตต่างๆก็ง่ายดีครับเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งที่สายตาเห็นชัดเจนไม่ว่าจะเป็น12โวลต์หรือว่าช่องเสียบ USB ชาร์จต่างๆแล้วก็ช่องเก็บแว่นเนี่ยก็มีมาให้นะครับแต่ที่ไม่มีความพรีเมียมและไม่มีอรรถประโยชน์เนี่ยก็คืองานประกอบครับเดี๋ยวดูกันเอาเองนะครับและ Infotainment ที่เริ่มจะเก่าและใช้งานหน่วงๆแล้วแต่ Honda เนี่ยเขาก็พยายามแก้ไขปัญหาให้ระดับหนึ่งครับโดยการที่ติดตั้ง Apple CarPlay มาให้แต่มันก็แอบหน่วงๆตามที่เห็นนะครับถ้าคุณกำลังเลือกรถครอบครัวแบบ CR-V อยู่เนี่ยแปลว่าความกว้างใหญ่น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญเพราะว่า CR-V เบาะโดยสารนั่งสบายไม่บีบอึดอัดผมสูง178
Headroom เนี่ยเหลือเฟือแน่นอนครับนี่ลุงก็ไม่ต้องพูดถึงแถมยังสอดเท้าเข้าไปด้านหน้าได้ด้วย ตรงกลางเรามี USB 2 ช่องนะครับผมและมีที่พักแขนให้ด้วยส่วนเรื่องกระจกเนี่ยก็น่าติมากเลยที่ลงไม่สุดแต่ว่าดีครับที่แถว2เนี่ยมีแอร์ให้และด้านบนนี้ด้วยที่ตามไปถึงแถว3โอ้เพราะคุณคงไม่เรียก Porsche 911 หรือ Audi TT ว่ารถ4ที่นั่งหรอกครับคุณเรียกมันว่า2+2ที่นั่งซึ่งก็เหมือน CR-V คันนี้ครับ5+2ที่นั่งแท้ๆเลยฮะก็พื้นที่นั่งข้างหลังเนี่ยก็คงเหมาะกับน้องหมาหรือว่าเด็กๆหรือคนที่คุณไม่ชอบหน้าเนี่ยที่สุดเพราะว่าถ้าให้คนตัวใหญ่เต็มตัวอย่างผมมานั่งเนี่ยมันอึดอัดแน่นอนครับแต่ที่จะเป็นไฮไลท์ของ CR-V คันนี้เลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องนี้ครับพื้นที่สัมภาระในนี้ครับและถ้าคุณคิดว่ารถคันนี้เนี่ยสามารถพับเบาะได้เหมือนรถทั่วไปคุณคิดผิดแล้วฮะคุณสามารถดึงแผ่นพับด้านหลังให้พื้นมันเรียบเท่ากันได้และคุณยังสามารถดันเบาะแถว2ไปด้านหน้าได้ด้วยครับหรือแม้ว่าจะทำลองโหมดปรับเอนเบาะด้านหน้าเพื่อเก็บสัมภาระที่ยาวมากๆแต่ถ้าคุณเกิดกล้ามเนื้ออ่อนแรงขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหานิดหน่อยครับเพราะว่าเบาะคันนี้หนักพอสมควรเลยครับทั้งการที่จะเอามันขึ้นแล้วก็เอามันลงด้วยครับภายนอกหน้าตาก็โอเคนะภายในวัสดุพรีเมียมและอรรถประโยชน์มากๆแล้วการขับขี่จะเป็นยังไงสำหรับการขับขี่ของ CR-V คันนี้ครับเขาคงให้ความสำคัญกับความนิ่มสบายซะมากกว่าเพราะผมได้ลองขับแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันนิ่มมากๆตลอดการเดินทางแล้วก็การโดยสารแถว2เนี่ยก็ยังดีอยู่พอสมควรเลยครับแต่มันไม่ได้สูญเสียความมั่นใจระหว่างเข้าโค้งนะครับการเข้าโค้งเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยครับสำหรับรถที่ยกสูงและใครที่เคยใช้ CR-V เจนที่แล้วเนี่ยจะรู้เลยครับว่าการส่งแรงบิดไปยังล้อหลังของเขาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือซื้อรถขับ4มาเหมือนได้รถขับ2ล้อหน้าแต่ในเจนนี้ฮะเขาได้พัฒนาตรงนั้นขึ้นแล้วประกอบกับการที่เราได้เครื่องดีเซลแรงบิดสูงๆเนี่ยทำให้การขับขี่มั่นใจขึ้นเยอะแต่การเก็บเสียงลมและเสียงถนนเนี่ยจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นเพราะตัวดีเซลที่เราได้มาเทสในวันนี้เนี่ยครับไม่มีระบบ Active Noise Cancelling เหมือนในเบนซินแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ลำโพงชุดในนี้เนี่ยดีมากๆคือก็เปิดเสียงเพลงกบมันเอาแล้วกันครับแต่ทัศนวิสัยด้านหน้าข้างเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าโดนฝากระโปรงนูนขึ้นมาบังนิดหน่อยแต่ Honda เนี่ยเขาก็ได้ใส่ Honda Lane Watch เข้ามาช่วยนะครับก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยเขาก็จะมีกล้องแสดงภาพให้ใน Infotainment แต่ส่วนตัวผมเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมชอบ Blind Spot Assist มากกว่าแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าด้านหลังมีกล้องถอยแบบ3มุมมองมาให้แต่น่าเสียดายจริงๆครับที่คันนี้เนี่ยไม่ติดตั้งเซ็นเซอร์รอบคันมาให้คือสมัยนี้เนี่ยโชว์รูมเขาอาจจะหามาแถมให้ได้แหละครับและเมื่อพูดถึงเรื่องของแถมอย่าลืมเข้าไปเช็คของแถมรถใหม่ของคุณได้ที่ www.carnet.co.th เพื่อเปรียบเทียบข้อเสนอนะครับสำหรับใครที่เคยใช้ CR-V เนี่ยในรุ่นเบนซินจะรู้ว่ามันซดน้ำมันแค่ไหนผมเคยเห็นแย่สุดๆเนี่ย5 โลลิตรในเมืองครับและนอกเมืองเนี่ยอาจจะได้ประมาณ10หรือ10ต้นๆแต่ว่าถ้าเรื่องความประหยัดเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคุณเนี่ยก็ซื้อตัวดีเซลก็ได้ครับผมเฉลี่ยในเมืองนอกเมืองอยู่ได้ประมาณ15 โลลิตรแต่ถ้าคุณเลือกที่จะเอาตัวดีเซลมาคุณจะพบกับอีกปัญหาครับผมเข้าใจนะครับว่ามันไม่ใช่รถยุโรปแต่ว่าเครื่องดีเซลคันนี้เนี่ยเสียงดังและสั่นมากๆเลยฮะผมคิดว่า Honda น่าจะทำได้ดีกว่านี้มาเล่นเกมกันดีกว่าครับมีเสียงหนึ่งมาจาก CR-V ดีเซลและอีกเสียงหนึ่งมาจาก Isuzu มังกรทองอายุ25 ขวบโหวตกันด้านขวาบนได้เลยนะครับลองฟังกันดูอีกทีเดี๋ยวมาเฉลยกันท้ายคลิปนะครับอีกอย่างที่ผมยังรู้สึกแปลกๆกับเครื่องดีเซลคุณก็จะมาเจอกับปุ่มเกียร์พวกนี้ครับคือตอนแรกที่เห็นใน Honda เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเท่ดีมันดูคล้ายๆกับอะไรที่อยู่ในประเภทซุปเปอร์คาร์ Ferrari Lamborghini อะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอมาใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าใช้งานแล้วรู้สึกวิวๆแปลกๆไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ก็เอานะเดี๋ยวก็คงเคยชินกันไปเองเฉลยเสียง B เป็นเครื่อง CR-V ดีเซลนะครับ
เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับ สรุปนะครับสำหรับ CR-V ก่อนเปลี่ยนโฉมช่วงล่างดีมั่นใจนั่งสบายมากๆแต่เบาะแถว 3 เหมาะกับเด็กๆเท่านั้นระบบขับเคลื่อน4ล้อดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับเครื่องดีเซลแรงและประหยัดแต่แลกกับเครื่องยนต์ที่สั่นและเสียงดังเครื่องเบนซินขับสบายกว่าเงียบกว่าแต่คุณควรมีหุ้นใน Energy Sector เลยครับเพราะว่าคุณเข้าปั๊มน้ำมันบ่อยแน่นอนพื้นที่เก็บของเยอะพับเบาะได้หลายรูปแบบภายในวัสดุหรูหราดีแต่งานประกอบเนี่ยผมว่าไม่แข็งแรงถ้าคุณคิดว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้ระบบเซนซิงและคุณไม่มีปัญหากับ CR-V ที่กำลังจะออกใหม่ลองเช็ค www.carnes.co.th สำหรับรถ CR-V Dealer Clear Stock นะครับเพราะคุณจะได้โปรแรงๆแน่นอนแต่ผมต้องให้คะแนนความพยายาม Honda จริงๆครับเพราะว่าขออะไรไปเนี่ยเขาก็พยายามติดตั้งกลับมาให้ทีนี้เจเนอเรชันนี้เนี่ยมันก็มีปัญหาหลักๆของมันซึ่งถ้าแก้ได้ในเจเนอเรชันถัดไปเนี่ยรถก็จะน่าใช้งานขึ้นมากๆสำหรับวันนี้ขอบคุณครับรู้อะไรไหมครับ 80% ของผู้ชมช่องนี้ไม่เป็น Subscriber เพราะฉะนั้นกด Subscribe ให้ด้วยขอขอบคุณ Honda Automobile ประเทศไทยที่สนับสนุนรถให้เรารีวิวนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ